วันนี้เวเฟิร์นจะไปไหนลูกเวเฟิร์นจะไปใต้นะคะวันนี้ใช่ไหมไป นี่พี่นิชามาเล่นทะเลนะเนี่ยวันนี้พี่นิชาเห็นไหมทะเลหาดส่วนตัวของพี่นิชาหาดส่วนตัวแล้วเนี่ยนี่น้องใบเฟิร์นก็มาด้วยน้องใบเฟิร์นทำอะไรกินน้ำไม่เปิดฝานะกินน้ำเนี่ยน้องไอเฟิร์นซื้อของมากินแบบบ้านๆโอ้พี่นิชายิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยไหนยิ้มยังไงยิ้มไม่ดูหน่อยดิยิ้มไม่ใช่ก็กินตามาแล้วเมื่อกี้เราผ่านโรงเรียนนิชามาจากยังไม่บาดเลยอีกเหรอใช่เหมือนกันวะพี่นิชาจะเล่นน้ำแล้วไปเบิร์นแน่นอนพร้อมยังไปเบิร์นพร้อมยังครับพร้อมแล้วเหรอไม่ถอดลูกไม่ถอดมันโป๊ะนี่ดูพี่นิชานะฮะโอ้ยไปเลยไปลงเลยลุยน้ำกันดีกว่าขี่ช้างก่อนอุ้ยดูพี่นิชาเล่นน้ำกันดูเอาไปเพิ่นแล้วไปเพิ่นขี่พี่ช้างลงทะเลเลยเหรอเฮ้ยพี่นิชาหัวเปียกหมดเลยไปเพิ่นแล้วไปเพิ่นขี่พี่อะไรลูกขี่พี่ช้างเหรอ